สวัสดีครับเพราะรถ1คันไม่ได้ทำมาเพื่อคนทุกคน KSL Riding Skill โดยผมเขมรัตน์สุธรรมวาทวันนี้อยู่กับ All New Yamaha PG1 เป็นรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ที่ได้รับความสนใจเยอะมากนะครับจากตลาดจากการปั้นกระแสอะไรก็ตามแล้วแต่นะครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้คือเขาเป็นอีกตัวหนึ่งที่มากระตุ้นในส่วนของตลาดรถเล็กเพื่อการขับขี่แบบสันทนาการนะครับด้วยสไตล์ของรถที่ดีไซน์มาผมว่ามันลงตัวที่สุดนะในบรรดาเพื่อนร่วมรุ่นมันอาจจะไม่มีที่มาที่ไปมันเป็นซีรีส์ใหม่แล้วก็เป็นแนวทางที่หลายๆคนอาจจะกำลังรออยู่ทั้งในเรื่องของรูปร่างเรื่องของการใช้งานเรื่องของระดับราคาซึ่งผมได้นำเจ้า Yamaha PG1 เนี่ยไปขับขี่ออกทริปเดินทางนะครับยาวไกลกว่า 1,000 กิโลเมตรนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมโพสต์คลิปวิดีโอเบื้องต้นไปเนี่ยก็จะมีคอมเมนต์จากเพื่อนๆถามมาว่ามันขี่ทางไกลเป็นยังไงรอรีวิวอยู่นะครับเพราะว่าเบื้องต้นสัมผัสแรกก็เริ่มในการขี่สั้นๆขี่ทดสอบสมรรถนะตัวรถโอเคมันหลายอย่างมันไปได้มันลงตัวแล้วมันให้ความรู้สึกในเชิงบวกนะครับอันนี้ถ้าต้องเอาไปเดินทางไกลมันจะเป็นยังไงอันนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่หาคำตอบกันอยู่และผมมีข้อมูลตรงนั้นมาบอกต่อกันในวันนี้ครับมาดูที่บอดี้ตัวรถกันก่อนอันนี้คือผมยืนอยู่กับรถผมสูง166เซนติเมตรนะครับนี่คือมิติของรถถ้าเทียบกับคนจริงนะครับดูว่ามันก็ไม่ใช่รถที่สูงใหญ่อะไรมากมายนะครับนี่คือยืนเทียบกับเบาะจะบอกว่ามันเป็นรถที่น้ำหนักแค่107กิโลกรัมนะครับเป็นรถที่ให้ฟีลลิ่งในการจับจูงเบาแล้วก็คล่องตัวมากนะครับเบามากเป็นรถที่เข็นง่ายจูงง่ายนะครับบาลานซ์น้ำหนักดีนะครับล้อดูหนาดูใหญ่นะครับก็จะหนืดนิดนึงเวลาเข็นจากยางเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าโดยรวมบาลานซ์น้ำหนักของรถเนี่ยเป็นรถที่มีน้ำหนักไม่มากนะครับและที่ง่ายก็คือเวลาที่เขาจะขึ้นขาตั้งกลางหรือขาตั้งคู่เนี่ยมันง่ายนะผมสามารถที่จะขี่ไปขี่มาเนี่ยอยู่กันหลายๆวันเข้าเนี่ยผมสามารถที่จะขึ้นขาตั้งกลางโดยที่ผมไม่ต้องลงจากรถเลยนะครับแล้วก็ขาตั้งข้างนะครับตัวนี้เขาเป็นรถที่ไม่มีเทคโนโลยีอะไรเยอะนะครับฉะนั้นเรื่องฟังก์ชันของไซส์สแตนสวิตช์ต้องกางขาตั้งข้างแล้วดับเครื่องอันนี้ไม่มีจะมองในแง่ของความปลอดภัยก็คือมันอาจจะอันตรายนิดนึงถ้าคาเกียร์แล้วใครมาบิดคันเร่งอะไรอย่างนี้มันก็มีโอกาสแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้รถด้วยความเข้าใจเนาะถ้าเกิดมีคนมีประสบการณ์หน่อยจะรู้ว่าเวลาที่เราก่อนออกจากบ้านโดยเฉพาะผมเนี่ยผมตัวบ้านผมมันจะมีประตูรั้วใช่ไหมอันนี้มันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งที่ผมเห็นนะก็คือเวลาที่ผมเข็นรถเอารถออกมาจากตัวบ้านแล้วผมต้องจอดรถเพื่อที่จะไปปิดประตูรั้วเนี่ยมันมีช่วงเวลาให้รถได้เดินเบาเพื่อวอร์มเครื่องยนต์โดยที่เราใช้การกางขาตั้งข้างลงไปแต่ถ้าเป็นรถที่มีไซส์สแตนสวิตช์ตรงนี้ทำไม่ได้ผมจะต้องขึ้นขาตั้งคู่นะครับเพื่อที่ให้รถมันเดินเบานะครับถ้ากางขาตั้งข้างเครื่องยนต์ก็ดับไงมันก็ไม่ได้วอร์มเพราะมันเป็นเครื่องยนต์น้ำมันเนาะมันต้องการวอร์มเครื่องและการหล่อลื่นให้อุณหภูมิมันถึงรอบการทำงานอันนี้คือข้อดีในมุมของผมที่ผมเจอนะการขึ้นรถเนี่ยจะบอกว่ามันเป็นรถสไตล์โมเป็ดนะก็คือมีถังน้ำมันอยู่ใต้เบาะใช่ไหมแต่ว่าไอตัวคอนโซลด้านหน้าเนี่ยมันไม่ได้ต่ำนะครับมันไม่ได้ต่ำถึงขนาดที่แบบว่าสาวๆนุ่งกระโปรงจะเอาขาขึ้นไปขนาดแล้วผมใส่กางเกงเนี่ยจะเอาเท้าขึ้นไปตรงท่อนกลางรถด้านหน้าเบาะเนี่ยก็ยังทำได้ยากคือเรียกว่าไม่น่าทำถึงทำได้ก็ไม่น่าทำคือมันทุลักทุเลเนอะผมว่านะมันเป็นดีไซน์ที่ออกแบบเอาไว้สำหรับการขึ้นรถแบบเตะขาไปด้านหลังนะครับเตะขาไปด้านหลังซึ่งท้ายก็ไม่ได้สูงนะความสูงเบาะเนี่ยเสมอเท่ากันเป๊ะเลยนะครับแล้วความสูงถึงพื้นนะครับสูงเบาะถึงพื้นดูชัดๆนะครับนี่คือเห็นไหมฮะนี่คือ2เท้าผมนี่กลางนะกลางขาออกด้วยกลางได้ขนาดเนี้ยส้นถึงพื้น2ข้างนะครับแต่ถ้าชิดตัวรถนะแล้วผมยกก้นขึ้นมานี่คือเขย่งยกก้นยืนได้เลยตัวเบาะไม่ได้สูงนะครับไม่ได้สูงคนที่มีความสูงไม่มากพิจารณาไว้ใช้งานได้รุ่นนี้เบาะนั่งนะครับเป็นแบบ2 ตอนนี่มันจะเกี่ยวกับเรื่องของท่าทางการขับขี่ด้วยนะครับส่วนอื่นก็จะมีแฮนเดิลที่มันกว้างนะครับแฮนเดิลที่กว้างก็ใหม่ๆเนี่ยจะรู้สึกไม่ค่อยคุ้นเคยเพราะว่าเอาจริงตัวรถมันแคบมาก
นะแล้วมีแฮนด์กว้างๆออกไปเนี่ยขี่ใหม่ๆมันอาจจะเลิกลากหน่อยนะครับแต่ด้วยความที่ผมคิดว่ามันเกิดจากน่าจะสัมผัสของยางที่มันมีมากยางมันกว้างยางหน้ากว้างมันก็เลยทำให้รู้สึกหน้ามันไม่เบาเท่าไหร่นะครับแต่แฮนเดิลที่กว้างเนี่ยมันก็ทำให้เราบังคับง่ายนึกออกไหมคือถ้าเราใช้แฮนด์แคบกว่านี้กับยางไซส์เนี่ยมันอาจจะรู้สึกหน่วงรู้สึกหนักกว่านี้แต่ว่าด้วยหน้ายางที่ให้มากว้างนะครับเบอร์ 90/116นะกับแฮนเดิลขนาดเนี้ยผมว่ามันทำให้การบังคับควบคุมเนี่ยไม่ได้หนักแรงนะครับจากนั้นนะครับเดี๋ยวมาดูเรื่องท่านั่งเพื่อการขับขี่นิดนึงนะครับพอขึ้นมานั่งอยู่บนเบาะเนี่ยจะยาวมากนะสำหรับคนขับขี่นะก็คือถ้านั่งหน้าสุดมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะแต่ถ้านั่งหลังสุดก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับแฮนเดิลไม่มีปัญหาอะไรนะครับแฮนเดิลบาร์เนี่ยรู้สึกโอเคกับการควบคุมง่ายเบาแรงสะดวกมากแต่ว่าหลังจากที่ลองขี่มา1,000 กว่าโลเนี่ยผมรู้สึกว่าที่วางเท้าอ่ะจริงนะรู้สึกว่ามันแตกต่างจากรถที่มีมาเพราะว่าเท่าที่ผมลองขี่อยู่ตอนนี้คือเข่าเราเนี่ยมันแทงลงข้างล่างเห็นไหมครับคือมันแทงลงข้างล่างอ่ะขนาดนั่งกระเถิบมาด้านท้ายสุดผมต้องนั่งประมาณเนี้ยมันถึงจะอยู่ในตำแหน่งที่รู้สึกสบายหน่อยนะครับมันเข่ามันแทงไปข้างล่างค่อนข้างเยอะนะเนี่ยมันแทงลงก็คือมันอยู่ต่ำแล้วมันอยู่ถอยมาข้างหลังไงอันนี้คือวางเท้าปกตินะเท้าลักษณะของแนะนำการขับขี่เพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับก็คือเท้าวางพร้อมใช้เบรกใช้เกียร์แต่ว่าถ้าเกิดหลายๆคนที่อาจจะคุ้นชินกับการวางบอกฟีดบนพักเท้ามันก็จะขยับข้างหลังพอขยับข้างหลังเข่าทิ่มหนักกว่าเก่าอีกเพราะเข่าทิ่มหนักกว่าเก่าเนี่ยอันเนี้ยมันก็จะเป็นเรื่องของการใช้ต้นขาช่วยพยุงแล้วนะอันนี้เป็นเรื่องท่าขี่ที่แต่ละคนจะต้องปรับให้เหมาะกับสรีระตัวเองบางคนบอกว่าผมความสูงเยอะผมนั่งแล้วเข่าผมพอดีเลยอันนั้นอีกเรื่องนึงเรื่องของบอดี้ที่เราไม่สามารถไปปรับแต่งได้เนาะนี่เรื่องเฉพาะบุคคลไปอันนี้ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าพักเท้าที่วางเท้าเนี่ยมันจะแตกต่างจากรุ่นอื่นชัดเจนนะครับอีกอันนึงก็คือตัวพักเท้าฝั่งขวาโดยเฉพาะฝั่งขวาแล้วกันนะครับคือถ้าถอยหลังมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเท้าส้นเท้าเราเนี่ยจะไปวางพักอยู่บนกันร้อนของถ้อยเสียพอดีเลย เหมือนตั้งใจอ่ะเหมือนรู้ว่าถ้าขี่ไกลๆนะที่ผมขี่ไกลผมก็ขยับไปหมดแหละขยับหน้าขยับหลังขยับลองดูเบี่ยงออกเบี่ยงเข้าอย่างเงี้ยมันก็มีจุดที่เราวางเท้าได้แต่ว่า2ฝั่งจะวางไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีคันเกียร์ใช่ไหมมันจะมีคันเกียร์กั้นอยู่มันก็จะวางแบบส้นกลางๆหน่อยส่วนด้านขวาก็จะวางไปแปะหน่อยนะครับก็เป็นเรื่องของตำแหน่งของที่วางเท้าแล้วก็ตำแหน่งขับขี่นะครับส่วนเบาะเนี่ยยาวมากยาวแบบด้านหน้าด้านหลังขยับแก้เมื่อยได้ตลอดเวย์นะครับได้ 3-4 ตำแหน่งเลยก็น่าจะมีแค่เรื่องของที่วางเท้านี่แหละที่ผมรู้สึกว่ามันจะแปลกและแตกต่างจากรถรุ่นอื่นค่อนข้างจะชัดเจนนะครับกลับมาที่แฮนเดิลอีกนิดนึงนะครับก็คือจะมีเรื่องของสวิตช์นะครับสวิตช์ที่แฮนเดิลเนี่ยก็จะมีจากด้านซ้ายก่อนแล้วกันนะครับด้านซ้ายนะครับหน้าสุดเลยนะครับในตำแหน่งของนิ้วชี้จะเป็นปุ่มสีแดงนะครับไฟพาสอันนี้ได้ใช้นะครับแล้วก็ไฟสูงไฟต่ำนะครับเป็นแบบใช้นิ้วโป้งกดนะครับสะดวกมากใช้ง่ายเบาแป้นใหญ่แม่นนะครับผมใช้หลายจังหวะเลยเมื่อตอนที่ขี่ในเขาช่วงกลางคืนนะไฟเลี้ยวนี่ก็โยกง่ายเบานะครับกดยกเลิกก็เบาก็ง่ายแม่นยำนะแตรเดี๋ยวมาฟังเสียงแตรกันนิดนึงนะว่าดังยังไงนะก็น่ารักไม่ดุดันมาก สมตัวอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสวิตช์แฮนด์ด้านซ้ายนะครับส่วนด้านขวานะครับก็จะมีตัวบนสุดสีแดงเนี่ยก็จะเป็นรันออฟนะครับกดด้านบนก็คือดับเครื่องยนต์สามารถดับเครื่องยนต์จากตรงนี้ได้นะครับแล้วก็กดด้านล่างก็เพื่อที่จะเปิดสวิตช์ให้สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับถัดลงมานะครับตรงกลางจะเป็นนะครับไฟฮาซาร์ดหรือไฟเปิดกระพริบฉุกเฉินนั่นเองนะครับมีให้ใช้ด้วยนะรถรุ่นนี้ราคานี้มีฮาซาร์ดมาให้ด้วยแล้วก็ล่างสุดนะครับจะเป็นในเรื่องของการกดปุ่มเพื่อสตาร์ทเครื่องยนต์เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันครับว่าเครื่องยนต์สตาร์ทแล้วเป็นยังไงนะเปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บแล้วก็คุ้นเคยไหมเกียร์อะไรเนี่ยโอ้โหคาเกียร์2อยู่หมุนติ้วเลยเนี่ยคันเร่งเบามาก
สียงประมาณนี้นุ่มๆนะครับเนียนๆหูก็คุ้นเคยจากที่ได้ยินใน Yamaha Fin นั่นแหละครับนะปิดสวิตช์กุญแจแบบธรรมดานะครับไม่ได้มีระบบไฟฟ้าอะไรมาเลยนะครับอย่างที่บอกว่ามันเรียบง่ายที่สุดแล้วเป็นเทคโนโลยีที่ธรรมดาพื้นฐานเรียบง่ายอิเล็กทรอนิกส์น้อยนะครับแฮนเดิลนอกจากความกว้างที่ดีแล้วเนี่ยที่ผมบอกว่าดีคือมันสามารถติดอุปกรณ์ได้ง่ายสำหรับนักเดินทางก็คือมันเป็นแฮนด์บาร์ที่ยาวแล้วมีพื้นที่ในการจับอุปกรณ์ประเภทขาหนีบติดตั้งนู่นนี่นั่นโทรศัพท์อะไรเนี่ยโดยเฉพาะตัวโทรศัพท์มือถือที่ผมใช้บาร์เมาส์แบบติดที่แฮนเดิลนะมันกลายเป็นว่าเหมือนเรามีมิเตอร์2ชั้นน่ะเรามีมิเตอร์ของรถที่ด้านหน้าใช่ไหมแล้วด้านถัดมาปุ๊บด้านล่างเนี่ยเราสามารถติดโทรศัพท์มือถือเนี่ยเป็นอีกจอหนึ่งที่เราสามารถมองได้ในระดับใกล้เคียงกันคือมองจากมุมมองของคนขี่แล้วมันรู้สึกลงตัวนะผมเรียกว่ามันลงตัวนะครับสวยเลยเหมาะมากใช้งานง่ายนะครับตัวกริปแฮนเดิลเนี่ยมันจะบอกว่าโอ้โหมันยาวมากนะครับคือผมกำชิดด้านใดด้านหนึ่งแล้วเนี่ยมันยังเหลือพื้นที่ของการกริปของตัวแฮนด์เนี่ยอีกเกือบ1 นิ้วไม้บรรทัดคนตัวใหญ่มือใหญ่ก็สามารถใช้ได้หรือว่าใส่ถุงมือก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรนะครับมีตุ้มปลายแฮนด์นะครับมีตุ้มปลายแฮนด์ทั้ง2ข้างเลยนะครับอันนี้จะบอกว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการเก็บงานในเรื่องของแรงสั่นสะเทือนครับเพราะว่า Yamaha PG1 เนี่ยผมถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งเลยนะที่เก็บงานเรื่องแรงสั่นสะเทือนมาได้ดีมากดีในระดับต้องเอ่ยปากชมเลยล่ะทั้งแฮนเดิลบาร์ที่วางเท้าเบาะและกระจกเราจะรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนจากเครื่องยนต์ส่งมาถึงอุปกรณ์เราเนี่ยน้อยจริงๆน้อยจนไม่รู้สึกว่ามันตกลงมันวิ่งเท่าไหร่ คือที่ความเร็วในการใช้งานเนี่ยมันจะเริ่มที่เขาเรียกว่าเครื่องหึ่งเนี่ยมันจะหึ่งประมาณสัก80ซึ่งเป็นความเร็วที่ผมใช้เดินทางนะครับมันหึ่งแบบเนียนๆหึ่งแบบไม่กวนนะครับมันเลยไปได้เรื่อยๆแบบไม่รู้สึกว่าโอ้โหมันคือขี่รถต่อเนื่องกัน1ถังเนี่ยวิ่งประมาณเกือบ200 โลเนี่ย200 โลที่ต้องอยู่บนรถด้วยความเร็ว80 กิโลเมตร90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยคือถ้ามันมีแรงสั่นสะเทือนมาเขย่าตลอดเวลาเนี่ยเล่นเอาชานะครับแต่เนี่ยสิ่งที่ผมได้รับก็คือมันไม่ได้มีอาการรบกวนเหล่านั้นนะครับและมันทำให้ทัศนวิสัยของกระจกสามารถใช้งานได้อย่างดีตลอดทุกช่วงความเร็วนะครับและมุมในการติดตั้งกระจกรวมถึงรูปทรงเขาเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบผมชอบมากมันเคลียร์มันชัดมันไม่สั่นนะครับเป็นอะไรที่ง่ายๆแต่ว่าใช้งานได้ดีนะครับเอามาดูที่มิเตอร์นะครับมิเตอร์ของรถเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เรียบง่ายอย่างที่เราเหมือนกับย้อนยุคไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสเกลวัดความเร็วไม่มีวัดรอบนะครับตัวนี้นะครับมีสเกลวัดความเร็วโดดเด่นใหญ่มากตัวบันทึกระยะทางมีแค่แถวเดียวนะครับจะเป็นระยะทางรวมนะครับไม่มีทริปมิเตอร์นะครับรุ่นนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นไฟวงกลมบอกตำแหน่งเกียร์4ระดับนะครับและเกียร์ว่างจะแยกออกมาอยู่ตรงความเร็วที่0นะครับตรงนี้จะเป็นไฟ5 ดวงซึ่งจะบอกตำแหน่งเกียร์ขับเคลื่อนที่เป็นเกียร์วนนั่นคือเราสามารถที่จะเปลี่ยนจากเกียร์4วนลงไปเป็นเกียร์1ในขณะจอดได้นะครับตอนขี่ทำไม่ได้นะอันนี้คือวงใหญ่ของสเกลที่เขามีให้ดูในมิเตอร์นะครับส่วนเจ้าทางขวามือเนี่ยก็จะเป็นเข็มวัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับหลักๆเลยนะที่เหลือก็จะเป็นไฟเตือนมีแค่3 ดวงเท่านั้นนะครับก็คือด้านบนก็จะเป็นไฟเลี้ยวดวงตรงกลางก็จะเป็นไฟเช็คระบบของเครื่องยนต์หรือว่าไฟเอนจินนะครับซึ่งคงไม่มีอะไรมากเพราะว่ามันมีไว้เพราะมันเป็นระบบหัวฉีดเท่านั้นเองนะครับมันเลยทำตรงนี้มาให้นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งดวงล่างสุดก็คือเตือนไฟสูงนั่นเองนะครับบอกกันนิดนึงว่าเข็มวัดระดับน้ำมันเนี่ยมันจะทำงานก็ต่อเมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับก็คือมีไฟเข้าไปเลี้ยงมิเตอร์นั่นแหละนะครับมันถึงจะกวาดเข็มขึ้นไปแสดงตำแหน่งของน้ำมันในปัจจุบันนะแต่ถ้าเราดับเครื่องจอดรถปิดสวิตช์เนี่ยเข็มก็จะตกลงมาในระดับต่ำสุดนะครับสตาร์ทเครื่องยนต์ออกเดินทางกันก็สามารถทำความเร็วได้ในระดับที่รู้กันนะครับ80-90คือดีที่สุดนะครับตึงกว่านี้ก็น่าจะ100บางช่วงแล้วแต่น้ำหนักบรรทุกและสัมภาระอันนี้คือรถสเปคเดิมๆนะลมยางนะครับเช็คมาตรฐานอยู่ที่ข้างหน้า22 ปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับส่วนข้างหลังเนี่ยก็ถ้านั่งคนเดียวก็25แต่ถ้ามีผู้โดยสารหรือสัมภาระก็แนะนำไว้ที่29
ปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับหลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยไฟฟ้าแล้วไม่มีคันสตาร์ทเท้านะครับซึ่งในรถแบบเกียร์เนี่ยไอการไม่มีคันสตาร์ทเท้าเนี่ยผมมองว่าไม่เสียหายนะเพราะว่ามันสามารถใช้การเข็นกระตุกเพื่อติดเครื่องได้ในกรณีฉุกเฉินนะครับจะต่างจากรถสไตล์ออโตเมติกนะครับอันนี้ความรู้สึกหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าต่างจากรถครอบครัวที่ได้รับการกล่าวถึงอ้างอิงก็คือ Yamaha Fin คือเรื่องของเกียร์ครับเกียร์ใช้เกียร์วน4ระดับเหมือนกันเครื่องยนต์เดียวกันแต่ว่าตัวเกียร์ของ PG1 เนี่ยเขาใช้เป็นกลไกเหยียบเกียร์แบบมีก้านโยงหรือเรียกว่าเกียร์โยงนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็เข้าใจว่าออกแบบมาเพื่อตำแหน่งการจัดวางพักเท้าในตำแหน่งใหม่นะครับพักเท้าสามารถพับได้นะครับสามารถพับหลบพื้นได้ซึ่งอันนี้ดีในกรณีที่ลีนลงไปต่ำมากซึ่งผมก็เข้าใจเองอีกนั่นแหละว่าน่าจะเกิดจากการที่ตำแหน่งพักเท้านี่มันอยู่ต่ำนะครับแล้วก็คือถ้าเอียงรถมันมีโอกาสถึงพื้นและผมก็ขี่ในช่วงโค้งเดินทางเนี่ยก็ได้เอาพักเท้าลงไปแตะพื้นบ้างแล้วนะเดี๋ยวจะพูดถึงในเรื่องของการบังคับเลี้ยวต่อไปนะมากลับมาเรื่องเกียร์มีความต่างจาก Yamaha Fin ที่เราคุ้นเคยคนละเรื่องเลยเกียร์ของ PG1 เนี่ยเวลาที่เรากดเหยียบลงไปเนี่ยคือมันจะมีความนุ่มผมเรียกว่าความนุ่มแล้วกันคือกว่ามันจะเข้าเกียร์ได้เนี่ยมันจะมีแรงต้านนะครับก็คือการเหยียบผ่านเจ้ากลไกของเกียร์โยงทั้งหลายเนี่ยกว่าที่มันจะไปสั่งให้แกนเกียร์สั่งเปลี่ยนเกียร์ได้เนี่ยมันมีระยะกดค่อนข้างลึกนะครับและก็จะมีแรงซับแรงหน่วงเหมือนจะมีน้ำหนักในการที่เราต้องกดเยอะกว่าก้านตรงของ Yamaha Fin นะครับมันก็เลยอาจจะต้องเน้นนะครับในการเปลี่ยนเกียร์แต่ละครั้งเนี่ยจะเหยียบแบบกระทืบปล่อยมันอาจจะหลุดนะอาจจะไม่ถึงเกียร์นะครับฉะนั้นต้องเน้นน้ำหนักเท้านะครับเหยียบให้สุดนะครับเหยียบให้สุดในทุกเกียร์ด้วยนะอันนี้หมายรวมถึงการเปลี่ยนเกียร์ในตำแหน่งลดลงด้วยก็คือถอนเกียร์ชินเกียร์นั่นแหละนะครับมันก็จะรู้สึกหน่วงเหมือนกันนะครับข้อดีที่ผมเจอคือมันเหมือนมีตัวซับมันทำให้รู้สึกว่านุ่มขึ้นนะครับทั้งเปลี่ยนเกียร์ขึ้นเปลี่ยนเกียร์ลงนะมันจะไม่กึกกักแต่ว่านั่นแหละครับมันเป็นเรื่องของความคุ้นเคยนะก็ใหม่ๆอาจจะรู้สึกนู่นนี่นั่นบ้างแต่ว่าพอขี่ไปสักพักใช้บ่อยๆความคุ้นเคยมันก็จะทำให้เราจับจังหวะได้ตรงนี้ไม่มีอะไรเสียหายนะครับแรงบิดนะครับในการขับขี่ต้องบอกว่าดีชอบนะครับเวลาที่เราขี่อยู่แล้วต้องการจะเติมคันเร่งตรงไหนรู้สึกมันมีอาการตอบสนองรถมันมีการพุ่งทะยานตอบสนองได้ตลอดเวลานะครับรู้สึกว่าเด่นในเรื่องของแรงบิดนะครับถึงเครื่องยนต์มันจะเป็นแค่115ซีซีกำลังน้อยๆเนี่ยแต่ว่าเขาก็ทำมาให้มันมีแรงบิดที่สามารถรู้สึกตอบสนองกับการสั่งงานของคันเร่งได้ทันทีแบบฉับไวด้วยอัตราบริโภคน้ำมันนะครับมากกว่า40กิโลเมตรต่อลิตรแน่นอนนะครับจากการที่ผมขี่เดินทางเนี่ยการเดินทางขาขึ้นนะครับใช้ความเร็วเท่ากันเนี่ย80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเข็มน้ำมันมันจะลงไวในขาขึ้นเป็นเรื่องปกตินะเราขี่ขึ้นทางสูงขึ้นที่สูงแล้วก็มีน้ำหนักมีสัมภาระเนี่ยมันจะอยู่ที่ผมจะเติมอยู่ที่ประมาณ170ถึง180กิโลเมตรนะครับระยะทางเดินทางนะต่อ1ถังผมก็จะเติมแล้วนะครับแต่ว่าในขากลับนะครับผมขี่ไหลลงมาเนี่ยมันต่างกันชัดเลยที่ความเร็วเท่ากัน80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยผมลากยาวได้ถึง200กิโลนะถึงได้เติม1ถังก็เป็นรถที่ยังให้ความประหยัดแล้วก็1ถังเนี่ยมันไปได้ไกลกว่ารถครอบครัวทั่วไปแบบชัดเจนมากนะจากปริมาณของถังที่จุ 5.1 ลิตรด้วยนะครับแล้วก็อัตราบริโภคที่ถือว่าประหยัดมากด้วยนะครับมันทำให้ไปได้ไกลครับต่อ1ถังและที่มันสะดวกมากๆเป็นความตั้งใจที่เขาตั้งใจให้มีความสะดวกมากๆเลยก็คือในเรื่องของการเปิดเติมน้ำมันนะครับทุกครั้งที่ผมเติมน้ำมันเนี่ยคือผมไปก็คือมันมีสัมภาระอยู่ท้ายรถเนาะอันนี้เบาะแบบแยก2ตอนเนี่ยมันมีประโยชน์นี้นะครับคือเราไม่ต้องยกย้ายสัมภาระนะครับเราแค่เปิดขึ้นมาแล้วก็เติมนะครับก็เติมง่ายครับสะดวกแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยผมก็วางกระเป๋าเสื้อผ้าได้อีกใบหนึ่งนะครับเบาะเนี่ยมันจะโยกนี้ได้หน่อยนะอันนี้ปกตินะถ้าเบาะโยกนี้แสดงว่าของแท้ คุณได้ของแท้นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเขายังไงนะแต่ว่าที่ผมดูเนี่ยในจุดที่เป็นตัวสลักหัวเบาะเนี่ยเขาก็มียางซับมาให้นะเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นความตั้งใจ
นะครับมันมียางซับมาให้มันไม่ได้แบบเป็นเหล็กถูกันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนี่คือแน่นแล้วนะหัวเบาะมันต้องยกได้แบบนี้นะครับมีที่เกี่ยวนะครับมีที่เกี่ยวหมวกกันน็อกนะครับเกี่ยวแล้วล็อกด้วยนะอันนี้คือมันมีที่เกี่ยวแล้วมีตะขอล็อกไว้ด้วยนะที่ใต้เบาะสังเกตดีๆนะครับรายละเอียดตรงนี้ดีมากนะครับคือเป็นเสาให้เกี่ยวหมวกใช่ไหมแล้วตรงที่ใต้เบาะเนี่ยมันก็จะมีตะขอเอามาล็อกไว้อีกทีหนึ่งรายละเอียดตรงนี้ดีครับสะดวกมากของแท้ต้องอย่างนี้นะครับ นอกจากเสียงเครื่องยนต์ที่เราได้ยินคุ้นหูดีแล้วสิ่งหนึ่งที่มีมาด้วยก็คือเสียงหอนของยางครับไม่ถึงกับดังรบกวนรำคาญนะจริงๆคือมันแค่พอได้ยินเนี่ยคือต้องตั้งใจฟังนี่หรือไม่ก็จะมีบางช่วงขณะที่มันลอยลมมาให้เราได้ยินอยู่บ้างไม่ถึงก็แบบโอ้โหดังแบบวุ้ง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 จนแบบเป็นปกติของยางที่เขามีลายดอกยางที่มันเป็นแบบ on off นะครับซึ่งยางของ PG1 เนี่ยเขาสแตนดาร์ดติดรถมาให้เนี่ยก็จะเป็นของ IRC นะครับ GP22 นะครับยางที่เป็นแบบดอกห่างดอกสูงนิดนึงนะครับแล้วก็หน้ากว้างนะครับมีความสูงของแก้มยางที่มากพอที่จะเพิ่มความนุ่มนวลให้การขับขี่ได้นะครับเบอร์ที่ใช้คือ 90/100 16 นิ้วทั้งหน้าและหลังนะครับกระทะล้อเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กสีทำสีดำมานะครับไม่มีริมล็อกมานะครับบางคนถามมาว่ามีตัวล็อกยางในไหมนู่นเนี่ยมันไม่ใช่วิบากจ๋าขนาดนั้นนะแต่เพียงแค่ว่าลุคของมันเนี่ยมันทำให้รู้ว่ามันลุยได้มากกว่ารถครอบครัวทั่วไปนะครับอันนี้เป็นยางที่สแตนดาร์ดติดรถมาหน้าตาออกแนวออฟโรดแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วผมไปขี่ช่วงทางที่เป็นโค้งแคบทางแคบในเขาแล้วบังเอิญมาเป็นช่วงกลางคืนด้วยเนี่ยได้ข้อมูลอะไรมาเยอะเลยจากการขี่ในรูทนี้ก็คือยางชุดนี้นะครับมันพาผมเข้าโค้งแบบสนิทใจมากคือเป็นยางที่ลืมไปเลยว่ามันคือยาง on off ยางกึ่งวิบากมันเข้าแบบลีนไหลเข้าไปยิ่งแบบยิ่งเข้ายิ่งสนิทใจยิ่งไว้ใจไม่ใช่แค่เรื่องยางนะผมเครดิตให้ทั้งคันนะครับทราบว่าเป็นแชสซีใหม่ด้วยนะครับซึ่งระยะฐานล้อนะครับกันสะเทือนแล้วก็ยางที่ใช้รวมไปถึงกำลังเครื่องยนต์มันแมทกันพอดีผมรู้สึกว่ามันแมทกันจนกระทั่งมันทำให้การขับขี่เนี่ยมันต่อเนื่องมันเพลิดเพลินนะครับเราสามารถเติมคันเร่งได้ในโค้งเราสามารถที่จะเอียงรถเพิ่มขึ้นนิดตั้งขึ้นรถขึ้นอีกหน่อยนะครับมันสามารถควบคุมได้แบบง่ายๆแล้วทุกอย่างมันดูสอดรับกันมันลงตัวมันกลายเป็นความไว้ใจรถมันก็เลยสนุกไปเลยคันนี้กลายเป็นรถที่ขี่ทางโค้งแคบโค้งกว้างในเขาได้สนุกมากไปซะอีกพอยางปุ๊บมาที่ช่วงล่างครับระบบกันสะเทือนข้างหน้าเนี่ยเป็นเทเลสโคปิกนะครับสูงดูสูงยาวนะครับมียางหุ้มให้ด้วยอันนี้ดูจากสภาพร่องรอยการใช้งานนี้คงพอจะบอกได้ว่ามันจะช่วยเซฟเรื่องของซีนโชคยืดอายุการใช้งานได้แน่ๆนะครับโชคหน้าโชคหลังอันนี้รักษาทรงของรถได้ดีมากขนาดผมโหลดสัมภาระลงไปใส่กระเป๋าใส่อะไรลงไปปุ๊บมันก็ยังรู้สึกเป็นรถที่ไม่ได้เตี้ยเหมือนเป็นม้าที่สูงสง่ายังไงก็อย่างนั้นเดินตัวเปล่าสูงสง่ายังไงใส่สัมภาระมีคนนั่งมันก็ยังสูงสง่าอยู่อย่างนั้นไม่ได้ดูเป็นลาเตี้ยที่แบบว่าเฮ้ยพอโหลดของลงไปแล้วยุบเยอะอะไรเงี้ยไม่เสียทรงนะครับรวมถึงการทำงานของการสะเทือนเนี่ยผมลองดูแล้วในช่วงความเร็วนะมันลูดแบบทางแบบทางลาดยางพังๆขี่ลุยไปเลยรถไม่มีแบบเด้งปึ้งสายโยนซ้ายโยนขวาไม่มีนิ่มไม่มีย้วยนะครับมันสามารถที่จะขี่ผ่ารอยแตกรอยพังของถนนลาดยางแบบลุยตรงๆไปได้เลยรถไม่เซอันเนี้ยคาแรคเตอร์เขามันทำให้ผมนึกถึงวิบากของ Yamaha ที่ขายทั่วเนี่ยคือ Yamaha WR155R คาแรคเตอร์ของแชสซีแล้วก็กันสะเทือนเนี่ยคล้ายกันมากมีความแข็งแรงมีความเสถียรแล้วก็ใช้งานได้ดีที่ความเร็วสูงตลอดระยะทาง1,000 กว่าโลที่ผมขี่เขาไม่มีจังหวะไหนที่ผมพาเขาไปแล้วเจอจังหวะยุบสุดแม้กระทั่งรอยต่อของถนนที่แบบว่าเป็นปูนปะคมๆมันก็ยังรับที่จะซับแรงสั่นสะเทือนตรงนั้นเอาไว้ได้หมดนะครับ
อย่างที่เห็นกันนะครับยางมันเป็นแบบ on off นะครับฉะนั้นผมชื่นชมในโซนที่เขาทำงานในฝั่งของทางดำได้อย่างน่าประทับใจไปแล้วนะครับในโซนของทางดินนะผมก็ยังคอนเฟิร์มว่าไซส์ยางที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นไซส์ที่มีขนาดหน้ากว้างพอที่จะให้เราขี่ในทางดินได้แบบไม่เซง่ายๆแล้วก็หน้ารถไม่เบาไม่ล่อนอันนี้ทั้งทางดำและทางดินนะครับทางดำที่ความเร็วจนถึงความเร็วสูงสุดเลยอันนี้หน้ารถไม่มีอาการสายตัวรถไม่มีอาการแบบล่อนให้เรารู้สึกว่ามันจะเซเลยนะครับส่วนในทางดินนะครับยางหน้าขนาดนี้เราจะรู้สึกแบบมันจะหนืดๆหน่อยเวลาบังคับเลี้ยวนะครับอาจจะหนักกว่ายางเล็กนิดนึงแต่กริปในการยึดเกาะเนี่ยมันทำให้มั่นใจมากๆนะครับกับยางแบบนี้ที่มันสามารถที่จะพอจิกคมของดอกยางลงไปบนพื้นสร้างความมั่นใจได้อีกชั้นหนึ่งนะครับคือยางแบบนี้มันจะไม่ดีไม่โดดเด่นในด้านใดด้านหนึ่งอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเท่าที่ได้ลองมาเนี่ยการขี่ทางดำถือว่าทำได้เซอร์ไพรส์มากดีเกินคาดส่วนทางดินนะครับก็เป็นยางที่ให้ความมั่นใจในการยึดเกาะได้สูงนะครับจากแพทเทิร์นที่เขามีนะครับอันนี้ถือว่าเรื่องของสถิรภาพและการทรงตัวเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากแค่ยางล้อกันสะเทือนแต่ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของการตั้งใจที่ทำให้วิวเบสหรือฐานล้อเนี่ยมันมีความกว้างมากพอที่จะทำให้รถเนี่ยไม่เสียการทรงตัวในมุมการขับขี่ใดก็ตามโดยเฉพาะการขี่ขึ้นและลงเขามันเป็นความบังเอิญที่จะมองว่าโชคร้ายก็คือผมตามกลุ่มไม่ทันจะมองว่าโชคดีก็คือผมไม่เจอทางที่ผมได้ทดลองเรื่องของการปีนทางชันมากๆด้วยชันแล้วเลี้ยวหักศอกขึ้นแล้วต้องเปิดคันเร่งนะครับปรากฏว่าผมไม่ต้องถ่วงน้ำหนักหน้ารถเพิ่มขึ้นผมไม่ต้องระวังคันเร่งผมไม่ต้องยกคันเร่งจังหวะที่หน้ารถมันเบาจนรู้สึกจะหงายไม่มีอาการแบบนั้นให้รู้สึกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทางชันๆเนี่ยผมดันคันเร่งต่อได้เลยคือมันไม่ต้องชะงักไม่ต้องคัดรถไม่ต้องประคองนะครับขี่ปกติกำลังของเครื่องดันได้ตลอดเวลานะครับส่วนตอนลงเขานะครับตอนลงเขาเนี่ยโอเคมันไม่มีถังน้ำมันให้เรายันอยู่แล้วไม่มีให้หนีบเข่าช่วยไม่ได้นะครับแต่มันได้เห็นประโยชน์ของแฮนเดิลกว้างๆกับตอนลงเขานี่แหละคือเราสามารถที่จะพยุงตัวบนแฮนด์กว้างๆเนี่ยได้อย่างมั่นใจนะครับโดยเฉพาะไอ้ตัวสัมผัสพื้นคือยางเนี่ยมันเป็นหน้ากว้างอยู่แล้วด้วยฉะนั้นเวลาที่เราต้องยันมือลงบนแฮนด์ด้วยนะครับกดน้ำหนักลงไปด้วยแล้วเบรกด้วยนะครับรวมทั้งต้องบังคับเลี้ยวบางทีมันไม่ได้ลงตรงๆตลอดใช่ไหมมันมีบางทีมันต้องเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเนี่ยอันเนี้ยทุกอย่างมันเป็นองค์ประกอบที่ทำให้รู้สึกว่ารถคันนี้มันไม่ได้ล้มง่ายๆมันไม่ทำให้ความรู้สึกกับเราว่าเฮ้ยจะล้มให้ความมั่นใจกับผู้ขับขี่ได้สูงมากในแทบจะทุกสภาพของเส้นทางเลยนะระบบเบรกไม่มีนะครับ ABS ไม่มีอุปกรณ์ซับซ้อนไม่มีอิเล็กทรอนิกส์ไม่มีการควบคุมพิเศษใดๆทั้งสิ้นธรรมดาดิสเบรกหน้าเป็นดิสเบรกแบบจานเดี่ยวนะครับและคาลิเปอร์ลูกสูบเดียวด้วยนะครับควบคุมด้วยมือขวามือเบรกโอเคนะผมชอบสัมผัสการควบคุมเขาใช้ง่ายนะครับและที่ชอบกว่าคือมันเป็นลูกสูบเดี่ยวที่ถ้าเป็นยุคเริ่มต้นจริงๆมันคือตัวอันตรายนะเพราะว่าลูกสูบเดี่ยวเวลาทำงานเนี่ยมันทำงานตัวเดียวใช่ไหมครับเวลาหนีบจับจานเนี่ยถ้าแรงดันมันถึงระดับหนึ่งที่มันเอาชนะการหมุนของจานเบรกได้เนี่ยมันจะจับจนล็อกเลยนั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมรถส่วนใหญ่ในยุคหนึ่งจึงเปลี่ยนมาใช้คาลิเปอร์แบบลูกสูบคู่คือ2ลูกสูบมีลูกสูบแรกชะลอลูกสูบ2เนี่ยช่วยในการหยุดแต่ว่า PG1 เนี่ยเขาก็ยังมั่นใจที่จะใช้ลูกสูบเดี่ยวซึ่งการเฉลี่ยแรงดันของเบรกหน้ากลายเป็นว่าดีเว้ย มันดีเว้ยมันให้ฟีลลิ่งในการขี่ที่ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะล็อกง่ายๆคือใช้งานโดยไม่ต้องกังวลมันนะครับส่วนเบรกหลังนะครับเป็นดัมเบรกนะครับเป็นดัมเบรกที่ตัวขาเหยียบอาจจะดูแปลกตานิดนึงนะครับจริงพอใช้งานแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกนอกจากว่ามันหาง่ายมันรู้สึกว่ามันเหยียบง่ายนะครับตำแหน่งที่วางก็สามารถวางเท้าได้สะดวกนะไม่เกะกะไม่ได้สูงเกินไปนะครับก็แค่ดีไซน์มันดูแปลกตาเท่านั้นเองแต่ว่าการใช้งานก็มาตรฐานครับสั่งให้ล็อกก็ได้สั่งชะลอก็ง่ายครับต่อมาครับในส่วนของไฟส่องสว่างโชว์กันหน่อยดิไฟกลมนี่เห็นอย่างนี้แล้วหลายคนบอกเอาของ XSR มาใส่ได้ไหมง่ายนะไฟเหลืองนะครับ ไฟเป็นหลอดไส้นะครับก็โคมฉายขนาดใหญ่นะครับแล้วก็
ให้แสงสีเหลืองส้มซึ่งการให้แสงสีเหลืองส้มของเขามันก็ไม่ได้สร้างปัญหาในการขี่ช่วงกลางคืนนะเอาจริงๆแล้วโคมตัวนี้ให้ความสว่างเพียงพอออกจะเหลือเฟือด้วยในไฟสูงยิงไกลมากนะครับแล้วก็ความเข้มของแสงให้การมองที่เคลียร์ในช่วงกลางคืนผมใช้ไฟหน้าครั้งแรกเป็นอะไรที่ชาเลนจ์พอสมควรคือไปมืดอยู่ในเขาแบบที่ผมบอกว่าโค้งแคบๆนั่นแหละนะครับเป็นทางเลนสวนโค้งแคบในเขาแล้วผมไปมืดอยู่ตรงนั้นต้องใช้ไฟหน้าแล้วแหละในการนำทางนะครับแต่กลายเป็นว่าทั้งอย่างที่บอกว่าฟีลลิ่งในการควบคุมรถมันดีเป็นพื้นฐานอยู่แล้วไม่ได้กังวลเลยเรื่องของการลีนโค้งการเบรกการเร่งอะไรพวกนี้ที่เหลือคือการมองสายตาซึ่งต้องมาจากไฟหน้ากลายเป็นว่าไฟหน้าชุดนี้มันทำให้ผมรู้สึกไม่ได้กังวลเลยกับโค้งข้างหน้าว่าจะแคบจะกว้างขนาดไหนเพราะว่ามันเคลียร์ครับมันเคลียร์ได้แบบหน้ารถเนี่ยชัดๆเลยแต่ช่วงที่ต้องการทราบระยะไกลๆเปิดไฟสูงปั๊บนี่มันยิงแบบทะลุทะลวงมากไฟสูงยิงไกลมากเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ไฟแบบ LED ที่เป็นแสงขาวเท่านั้นเองไฟเลี้ยวแต่ละดวงใหญ่มากสว่างมากด้วยนะครับไฟท้ายก็เช่นกันไฟท้ายนี่กลมใหญ่เห็นชัดนะครับคือเคลียร์มากในเรื่องของไฟสัญญาณเนี่ยผมไม่ได้ติดอะไรเลยนะใช้งานได้เวิร์กหลังจากที่ผมได้ใช้เวลาอยู่กับเขา3 วันระยะทางในการเดินทางมากกว่า 1,300 กิโลเมตรนะครับผมพอจะสรุปได้ว่ามันคือรถที่ดีไซน์มาเป็น PG1 แท้ๆ PG1 คือ PG1 ไม่ใช่ฟินเปลี่ยนเปลือกผมยืนยันอย่างนั้นความรู้สึกในการขับขี่ในการสัมผัสทุกอย่างแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแม้กระทั่งเครื่องยนต์เองก็มีความต่างจากการเลือกที่จะใช้สเตอร์หน้า13 ฟันนะครับแทนที่ 14 ฟันใน Yamaha Fin เพื่อที่จะให้มันเหมาะสมกับรูปแบบการใช้งานของ PG1 สำหรับคนที่มองด้วยตาอยากให้เปิดใจและลองสัมผัสลองขับขี่ดูถ้ามีโอกาสนะครับมันจะทำให้การตัดสินใจเลือกใช้ง่ายขึ้นแต่ผมบอกเลยว่าไม่เหมือนครับตัวนี้ใช้แค่สายตามองตัดสินใจไม่ได้ครับเอาละครับทั้งหมดนี้ก็คือความรู้สึกหลังจากที่ได้ทดลองขับขี่ All New Yamaha PG1 โดยผมเขมรัตน์ สุธรรมวาทในนามของ KSL Riding Skill ครับรีวิวกันแบบตรงไปตรงมาสิ่งที่ใช่สำหรับคุณอาจจะไม่ดีสำหรับอีกคนหนึ่งก็เป็นไปได้เพราะรถทุกคันไม่ได้ทำมาเพื่อคนทุกคนและที่ขาดไม่ได้นะครับก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับสำหรับบริษัทไทย Yamaha Motor จำกัดนะครับที่เอื้อเฟื้อให้ได้หยิบยืมรถ Yamaha PG1 มาทดลองขับขี่เรียกว่ารันอินกันเลยแล้วกันนะครับตั้งแต่ใหม่แรกๆจนกระทั่งถึงตอนนี้นะครับมันยังไม่มีอะไรผิดเพี้ยนในการขับขี่ถือว่าผ่านในระดับหนึ่งกับการสัมผัสรถใหม่ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าโดย KSL Riding Skill อย่าลืมกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนและก็แชร์ไปให้เพื่อนๆได้ชมกันจะเป็นพระคุณอย่างสูงหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากทุกท่านคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ